เรื่องราว History วันนี้ครูจรัญมโนเพชรตำนานโฟกซองคำเมืองหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งที่มันหายไปไม่ค่อยมีการพูดถึงกันนักก็คือเรื่องของพี่ไม้ลูกชายคนเดียวของครูจรัญมโนเพชรคุณครูจรัญดุไหมครับดุมากครับดุนี่คือถ้าจะทำอะไรก็ตามอะครับต้องมีเหตุผลถ้าอยากจะได้ของเล่นถ้าอยากจะซื้ออันนู้นอันเนี้ยต้องมีเหตุผลเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยมีของเล่นหรอก ก็จะมีมุมที่คนคาดหวังว่าเราควรจะสืบสารควรจะไปเป็นจรัญมโนเพชร2ตั้งแต่ตอนเด็กผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องเพลงผมสนใจแต่ว่าพ่อให้ความรักผมก็รักพ่อบอกตลอดเลยว่าจะเป็นอะไรก็เป็นจะทำยังไงก็ทำขอให้เป็นคนดีก็พอวันที่คุณอาจรัญท่านเกิดเหตุการณ์นะครับก็สลายครับคือมันไม่เหลืออะไรในชีวิตนะครับคือเพราะว่ามีพ่ออยู่คนเดียวเสียดายที่เรามีเวลาอยู่กับพ่อน้อยไม่ได้ให้พ่อสอนในสิ่งที่เราอยากรู้ในฐานะลูกชายคนเดียวของจรัญมโนเพชรอยากบอกอะไรกับทุกคนในฐานะที่เป็นลูกของพ่อบ้างครับสวัสดีครับไม้ไตรสุริมโนเพชรครับลูกชายของจรัญมโนเพชรครับก็อยู่กรุงเทพเป็นหลักใช่ครับอยู่กรุงเทพครับก็เวลามีงานถึงจะขึ้นเชียงใหม่นานๆทีครับบ่อยไหมครับก็อาจจะ 2-3 เดือนครั้งหนึ่งครับครับแล้วอย่างตอนนี้เลยอ่ะครับผมแบ่งเป็น2พาร์ทเนอะงานส่วนตัวของพี่ไม้กับงานที่ทำให้คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับคือทำอะไรอยู่บ้างครับพี่ไม้ตอนนี้ผมมาทำธุรกิจส่วนตัวครับผมทำบริษัทเกมออนไลน์ผมซื้อลิขสิทธิ์จากเกาหลีจีนที่เขาผลิตเกมครับแล้วก็เอามาเปิดให้บริการในไทยก็มีทั้งเกมมือถือเกมคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ช่วงหลังๆจะเอาเกมเก่าๆกลับมาเปิดบนคอมพิวเตอร์ครับทำธุรกิจเกมออนไลน์เลยใช่ครับผมเพิ่งรู้ แล้วงานของคุณพ่อล่ะครับงานของพ่อก็ส่วนใหญ่จะเป็นการสืบสารจะเป็นการจัดงานรำลึกหรือว่าช่วยติดต่อเรื่องลิขสิทธิ์มากกว่าครับเช่นถ้าใครอยากจะเอาเพลงพ่อไปแสดงไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพื่อที่เขาจะได้ทำอย่างถูกต้องครับคือต้องบอกคนดูก่อนว่าเรื่องราว History วันนี้เรากำลังจะชวนทุกคนคุยกันถึงตำนานโฟกซองคำเมืองก็คือครูจรัญมโนเพชรนะแต่ว่าหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งที่มันหายไปผมใช้คำนี้เลยนะที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงกันนักก็คือเรื่องของพี่ไม้เราใช้คำนี้ได้ไหมได้ครับเพราะว่าผมจะออกสื่อน้อยมากครับเคยขึ้นคอนเสิร์ตกับพ่อก็ไม่เกิน 2-3 ครั้งเพราะว่าช่วงนั้นที่ผมเริ่มโตที่จะเริ่มร้องเพลงอะไรได้ก็เป็นช่วงที่พ่อใกล้จะเสียแล้วครับครับแล้วซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในวิกิพีเดียไปดูในประวัติที่เป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ของครูจรัญมโนเพชรเนี่ยก็จะมีการพูดถึงพี่ไม้น้อยสื่อมากๆอยู่เหมือนกันใช่ครับก็จะบอกว่าเป็นลูกชายคนเดียวเท่านั้นครับพี่ไม้คือลูกชายคนเดียวใช่ครับเราจำอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อได้บ้างจำได้ว่าเป็นพ่อจะคอยสอนกันบ้านจะคอยทำข้าวอาหารเช้าให้ทานแล้วก็จะไปนั่งส่งเพื่อที่จะขึ้นรถโรงเรียนไปเรียนหนังสือแล้วก็พอจะเริ่มโตขึ้นมาอีกก็จะจำได้ว่าพอเลิกเรียนพ่อก็ไปรับแล้วก็กลับมาสอนกันบ้านแล้วก็ทานข้าวแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็พากันไปดูหนังแล้วก็พากันไปดูคอนเสิร์ตฟังเพลงครับแต่จะมีช่วงตอนเด็กครับที่จำได้ว่าพ่อพาไปประเทศโรมาเนียครับแล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงเพลงอัลบั้มจรัญแจ๊สครับเราก็ไปโรมาเนียกันเรายกกองไปเราแทบจะเหมาเครื่องบินเลยเพราะว่าเรายกกองไปถ่าย MV แล้วตอนนั้นประเทศโรมาเนียไม่ได้เป็นประเทศที่คนไปเที่ยวกันครับซึ่งทางโรมาเนียเขาก็มาคุยกับเตี่ยมาคุยกับพ่อว่าไปถ่าย MV ที่นู่นครับแล้วก็ใน MV ก็จะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ผมถ่ายด้วยผมก็จะนั่งตักของคุณพ่ออยู่แล้วก็พ่อก็จะร้องเพลง
ครับผมใน YouTube น่าจะมีอยู่ครับครับ พี่ไม้โทษทีผมอยากรู้ปีนี้พี่ไม้อายุเท่าไหร่ครับปีนี้อีกไม่กี่วันก็จะ40ครับอีกไม่กี่วันจะ40ปีครับพี่ไม้อยู่กับคุณพ่อมาตลอดเลยไหมครับใช่ครับผมอยู่กับคุณพ่อตั้งแต่เกิดจนถึงช่วงที่คุณพ่อเสียครับคือคืนวันก่อนที่คุณพ่อจะเสียผมก็อยู่กับคุณพ่อครับครับจริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มจำความได้เนี่ยในด้านของการทำงานเพลงอะครับตอนนั้นเนี่ยจรัญมโนเพชรเนี่ยทำอะไรอยู่ทำเพลงแบบไหนท่านเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงครับพี่ไม้พอจะเล่าได้ไหมครับปู่และย่าครับที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของพ่อครับคุณย่าเป็นทายาทของตระกูลนาเชียงใหม่เป็นเจ้าฝ่ายทางเจ้าบุรีรัตน์หล่อเมืองซึ่งเป็นเจ้าของทางฝั่งเชียงใหม่ส่วนปู่อะครับที่เป็นพ่อของพ่อก็เป็นช่างทำตุงเป็นช่างวาดครับผมครับครอบครัวของทางย่าครับทำวงดนตรีพื้นเมืองมีวงดนตรีตั้งแต่สมัยคุณย่าของพี่ไม้แล้วใช่ครับทางฝั่งย่าครับก็เป็นน้องชายของย่านะครับเป็นวงที่เรียกได้ว่าก็เป็นอันดับต้นๆของเชียงใหม่ที่เล่นดนตรีพื้นเมืองครับในยุคนั้นใช่ครับพ่อก็เลยรู้จักกับดนตรีมาตั้งแต่เด็กแสดงว่าตัวครูจรัญเนี่ยก็สัมผัสกับเพลงพื้นเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วใช่ครับแล้วตัวท่านมาเล่นกีตาร์ได้ยังไงพี่ไม้ก็หลังจากได้ฝึกดนตรีพื้นเมืองอะไรพวกเนี้ยครับพอพ่อได้ไปฟังเพลงของต่างประเทศได้เริ่มไปเรียนหนังสือได้ฟังเพลงพ่อก็ชอบเล่นกีตาร์พ่อก็หัดกีตาร์แล้วที่บ้านก็มีกีตาร์เก่าๆอยู่ตัวหนึ่งพ่อก็หยิบมาหัดเล่นแล้วก็สุดท้ายก็เลยชวนพี่น้องมโนเพชรที่มีกัน 4-5 คนเนี่ยครับมาเล่นดนตรีด้วยกันผมจำได้จะมีอยู่อัลบั้มนึงที่จะมีทั้งครูจรัญมีอากิจจามีอาคันชิตครับแล้วก็คุณอาเกษมใช่ครับใช่ไหมฮะมีอีกท่านหนึ่งคือแม่แอดสุนทรีเวชานนท์อันนี้เหมือนมันจะมีอยู่อัลบั้มนึงที่เป็นเหมือนเป็นอัลบั้มพี่น้องFamily ใช่ครับเขาก็จะเล่นดนตรีด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆเลยครับครับผมคุณครูจรัญมโนเพชรเนี่ยดุไหมครับ อยากรู้ดุมากครับตั้งแต่ปู่มาแล้วครับปู่ก็ดุมากพ่อก็ดุมากเหมือนกันดุนี่คือยังไงในมุมมองของพี่ไม้ดุนี่คือถ้าจะทำอะไรก็ตามอะครับต้องมีเหตุผลถ้าอยากจะได้ของเล่นถ้าอยากจะซื้ออันนู้นอันเนี้ยต้องมีเหตุผลคุณต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องซื้ออันนี้ทำไมต้องอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยมีของเล่นหรอกคือพ่อน่าจะอยากจะสอนให้ผมมีเหตุผลครับก็คือถ้าคุณมีเหตุผลน่ะคุณอธิบายเหตุผลได้แล้วมันฟังได้อ่ะคุณอยากได้อะไรคุณขอมาเลยตอนที่พี่ไม้เด็กๆอะครับผมอยากรู้ว่าพี่ไม้อยู่เชียงใหม่หรืออยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพใช่ครับแสดงว่าหมายถึงว่าพี่ไม้กับคุณพ่อนี่จะอยู่กรุงเทพใช่เป็นหลักแล้วได้ไปเชียงใหม่บ้างไหมครับจะไปเชียงใหม่ช่วงปิดเทอมครับช่วงปิดเทอมเราก็จะไปเชียงใหม่กันซึ่งปกติก็จะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีเป็นช่วงที่ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็สนุกที่สุดครับแสดงว่าภาพความทรงจำของเราจะอยู่ที่กรุงเทพกับคุณพ่อใช่ครับแล้วพ่อได้สอนเราเล่นดนตรีบ้างไหมครับแรกสุดนะครับพ่อสอนเล่นซึงก่อนเล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้างแล้วพ่อก็สอนให้เล่นกีตาร์ครับแล้วพี่ไม้ชอบไหมชอบครับคือตอนที่พ่อสอนนะครับพ่อจะหยิบหนังสือกีตาร์มาเล่มหนึ่งครับเอามาวางลองเล่นเพลงนี้คอร์ดนี้จับยังไงคอร์ดนี้จับยังไงแต่พ่อจะไม่บอกว่าคุณต้องเล่นอย่างนี้นะคุณต้องเล่นให้เหมือนอะไรอย่างนี้พ่อบอกว่าจะเล่นยังไงก็ได้แค่เราอยากเล่นยังไงเราก็เล่นอย่างนั้นเพลงที่ท่านใช้สอนพี่ไม้นี่คือโฟกซองคำเมืองป่ะครับไม่ใช่ครับเพลงแรกจำได้เลยครับพ่อสอนให้เล่นเพลงชื่อ Why Do I Love You So เป็นเพลงสากลครับแล้วเพลงที่2พ่อถึงจะสอนให้เล่นพี่สาวครับ
เล่นได้ไหมฮะเล่นได้ครับแต่จะเล่นให้ถูกเล่นยากมากครับคนจะเข้าใจว่าเพลงพี่สาวครับเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนพี่ไม้คือเพลงพี่สาวครับของครูจรัญเนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่หลายคนหัดเริ่มเล่นกีตาร์เพราะว่าจริงๆทางคอร์ดมันง่ายแต่ถ้าจะเล่นให้เหมือนใช่ครับยากครับทำไมอ่ะมันยากยังไงอ่ะพี่ไม้หมายถึงแค่จังหวะมันก็ยากแล้วครับจังหวะมันเป็นตึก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 อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเวลาถ้าเราเล่นนะครับแล้วเราร้องด้วยอ่ะมันจะยากเพราะจังหวะมันไม่ลงกันนะฮะอย่างอินโทรมันจะลันลาลันลาใช่ไหมครับครับแต่ว่ากีตาร์มันเป็นดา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 อย่างเงี้ยแล้วมันจะเล่นให้มันตรงกันมันยากสุดท้ายเราก็ไปเล่นให้มันเป็นจังหวะธรรมดาแล้วเราก็จะร้องได้ครับพ่อน่าจะอยากให้ผมมีแนวทางของตัวเองมากกว่าที่จะไปเดินตามพ่อเพราะพ่อบอกตลอดเลยว่าจะเป็นอะไรก็เป็นจะทำยังไงก็ทำขอให้เป็นคนดีก็พอครับพ่อน่าจะซีเรียสเรื่องที่ว่าไม่อยากจะให้ผมไปในแนวทางเดียวกันมากๆทำไมอะครับเพราะอะไรผมคิดว่าพ่อน่าจะกลัวที่ว่ากลัวผมจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่มีแนวทางเป็นของตัวเองครับแต่พอผมโตมาผมคิดว่าทำไมพ่อไม่สอนให้ไปในทางนั้นวะเพราะว่าพอโตมาเราก็อยากจะมีความรู้อยากจะเสียดายที่เรามีเวลาอยู่กับพ่อน้อยแล้วก็ไม่ได้ให้พ่อสอนในสิ่งที่เราอยากรู้ครับแล้วในมุมของพี่ไม้เองอะครับเพลงโฟล์คซองคำเมืองของจรัญ มโนเพชรเนี่ยถือว่าผมเชื่อว่าเป็นเพลงดังไหมในตอนที่เราเด็กๆเรารู้ไหมว่าคุณพ่อเราดังนะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะแล้วเรารู้สึกยังไงกับการที่มีคุณพ่อเป็นศิลปินเราก็รู้แค่ว่าพ่อเราเป็นศิลปินนะมีคนรู้จักพ่อนะงานโรงเรียนพ่อมาแสดงที่โรงเรียนนะครับตอนอนุบาลนี่พ่อมาแสดงปีตอนนั้นผมน่าจะ4 ขวบครับมีพ่อมาแสดงแล้วก็มีคุณพุ่มพวงที่มาแสดงด้วยกันแล้วก็เพราะตอนนั้นลูกชายเขาน่าจะเรียนอยู่ที่เดียวกันครับพอเราเป็นเด็กเราก็ฟังเพลงธรรมดาฟังเพลงป๊อปฟังเพลงอะไรที่วัยรุ่นสมัยนั้นเขาฟังที่เพื่อนๆเขาเอามาคุยกันเอามาบอกกันว่าไปฟังเพลงนี้มาเพลงนี้ดีนะเพลงนี้ดีนะครับส่วนเพลงพ่อเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงคนแก่ในสมัยนั้นนะครับบางทีถูกล้อด้วยซ้ำว่าเหมือนพ่อเป็นศิลปินลูกทุ่งว่ะซึ่งสมัยนั้นค่อนข้างจะถูกแบ่งแยกพอสมควรในกรุงเทพนะครับในโรงเรียนตรงนั้นครับแสดงว่าหมายถึงว่าโฟล์คซองคำเมืองของครูจรัญเนี่ยเหมือนจะถูกผลักให้ไปอยู่ฝั่งที่ไม่ใช่เพลงสตริงครับในยุคนั้นต้องใช้คำนี้นะเนาะเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าเพลงสตริงนะถ้าเป็นเพลงไทยสากลใช่ไหมแต่ของครูจรัญเนี่ยจะเหมือนจะถูกผลักไปกึ่งกลิ่นแบบลูกทุ่งหน่อยๆอย่างเงี้ยเหรอเด็กๆเขาคงไม่เข้าใจมั้งครับเขาก็คงไปเหมากันหมดว่าเพลงภาคเหนือก็ไปเป็นเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างนั้นจะมากกว่าเพราะเด็กๆเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเรื่องอะไรครับตัวคุณพ่อท่านจริงจังกับงานดนตรีมากแค่ไหนอะพี่ไม้เท่าที่พี่ไม้แบบอยู่กับพ่อมาตลอดแล้วเราเห็นความจริงจังของคุณพ่อขนาดไหนกับงานในช่วงที่อยู่บ้านนะครับพ่อบางครั้งถ้าไม่มีจำเป็นต้องแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติก็คือตื่นเช้ามาไปส่งผมไปเรียนแล้วก็กลับมาพ่ออาจจะนอนหรือพ่อก็อาจจะนั่งทานกาแฟอาจจะมีอารมณ์แต่งเพลงบ้างครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีรายการเกี่ยวกับเด็กเนี่ยครับมาถ่ายครับกิจกรรมอะไรที่น้องทำกับพ่อที่พ่อทำกับน้องซักกางเกงในกันครับมันก็ตลกดีนะครับแล้วพอหลังจากนั้นวันธรรมดาเราก็วันเสาร์อาทิตย์เราก็ไปดูหนังไปฟังเพลงกันแสดงว่าครูจรัญเองเนี่ยท่านก็ผมใช้คำว่าดูแลพี่ไม้และให้เวลาไม่ได้ขาดตกบกพร่องไม่เคยขาดครับยกเว้นถ้ามีช่วงมีไปถ่ายละครเพราะว่าการไปถ่ายละครเนี่ยมันต้องใช้เวลาทั้งวันบางทีไปต่างจังหวัดบางทีไปไกลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นท่านทำอะไรบ้างอ่ะพี่ไม้หมายถึงว่าแบบทำเพลงด้วยครับเล่นละครด้วยครับ
ช่วงที่เล่นละครก็อาจจะงานเพลงก็อาจจะลดลงเพราะว่าการถ่ายละครถ่ายหนังมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับกลับมามันก็เหนื่อยมันก็ไม่ไหวละครับช่วงที่พ่อจะทำเพลงก็คือต้องเป็นช่วงที่ไม่มีถ่ายละครก็จะช่วงที่พ่อทำเพลงตอนนั้นก็คือพ่อก็จะเข้าไปอยู่ในสตูดิโอเลยครับไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะฉันจะทำงานแม้กระทั่งพี่ไม้ก็ตามใช่ครับผมก็จะรู้แล้วผมก็ก็จะเล่นอะไรตามภาษาเด็กเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตส่วนพ่อก็ถ้าพ่อแต่งเพลงจนเสร็จแล้วพ่อก็จะออกมาหรือพ่อช่วงไหนพ่อออกมาพักพ่อก็จะมาทักทายเล่นด้วยกันครับฮะแล้วเวลาไปคอนเสิร์ตหรือเวลาไปงานเงี้ยคุณพ่อเคยชวนพี่ไม้ไปด้วยไหมครับไปหลายครั้งครับก็จะไปนั่งอยู่หลังเวทีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็จะนั่งหลับตาแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ขึ้นเวทีตามปกติครับเวลาไปคอนเสิร์ตกับคุณพ่อคนดูจรัญมโนเพชรนี่เยอะไหมครับเท่าที่จำได้เยอะครับทั้งคอนเสิร์ตถ้าเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัวอย่างคอนเสิร์ตม่านไหมยายหมองอย่างเงี้ยก็คนเต็มตลอดครับส่วนคอนเสิร์ตที่ไปด้วยกันอีกก็จะเป็นอย่างคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ซึ่งคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่เนี่ยคนเยอะอยู่แล้วเคยมีอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งที่เป็นคอนเสิร์ตแรกที่ผมขึ้นร้องกับพ่อครับชื่อคอนเสิร์ตบนลานย่านุ่มใต้ดวงดาวก็จะจัดที่ลานหลังหอประชุมไทยประกันชีวิตซึ่งตอนนั้นก็เป็นเพลงแรกที่ผมร้องก็คือรางวัลเด็กคนช่างฝันแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยครับอ๋อคือพี่ไม้ขึ้นไปร้องด้วยใช่ครับตอนนั้นใส่เสื้อสีขาวเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็กางเกงยีนกันทั้งคู่ก็คือเลิกเรียนเสร็จมาก็ขึ้นเวทีเลยทำไมตัวครูจรัญหรือคุณพ่อทำไมอยู่ๆท่านถึงอยากทำดนตรีที่เราเรียกว่าโฟกซองคำเมืองในแบบจรัญมโนเพชรทำไมอยู่ๆท่านถึงอยากทำงานแบบนี้ขึ้นมาทำไมถึงอยากทำโฟกซองคำเมืองที่เอาเครื่องดนตรีสากลมาผสมกับเพลงคำเมืองแล้วทำแล้วมันยากขนาดไหนหรือเราเห็นอะไรแล้วความทรงจำของเราเคยได้คุยหรือไม่ได้เห็นอะไรกับการทำงานของคุณพ่อมุมนี้ไหมฮะน่าจะเพราะว่าครอบครัวญาติพี่น้องก็ทำดนตรีพื้นเมืองกันส่วนพ่อชอบเล่นกีตาร์เขาก็เลยลองเอามาผสมดูว่าจะเป็นยังไงในช่วงปีแรกๆที่พ่อทำเพลงอะครับอาจจะมีกลุ่มที่เขามีความอยากจะอนุรักษ์เพลงเขาก็ไม่อยากจะให้อย่างเครื่องดนตรีพื้นเมืองมาเล่นกับเครื่องดนตรีต่างประเทศหรืออย่างเนื้อเพลงบางทีถ้าสมมุติว่าเป็นคำเมืองเป็นล้วนๆเลยอย่างเงี้ยครับคนภาคกลางเขาก็จะไม่เข้าใจก็อาจจะมีการปรับเนื้อเพลงบ้างที่มันจะไม่ใช่ภาษาเหนือเต็มๆอย่างเช่นรอเรืออย่างเงี้ยครับทางเหนือก็จะไม่มีรอเรือแต่ว่าเพลงพ่อบางเพลงก็จะมีครับเขาก็ค่อนข้างจะต่อต้านว่าทำไมไม่เอาเครื่องพื้นเมืองอย่างเดียวเลยทำไมเนื้อเพลงไม่เป็นเมืองไปเลยครับซึ่งผมคิดว่าพ่อก็คงจะคิดว่าไม่งั้นมันก็จะอยู่แต่ตรงนั้นนะฮะมันจะไม่ไปไหนครับแล้วในมุมของพี่ไม้เองล่ะผมอยากมองสองมุมพี่ไม้ในวัยเด็กกับมุมพี่ไม้ในวันเนี้ยเรามองเพลงของพ่อเป็นยังไงเอาตอนเด็กก่อนก็ได้เราไม่ได้เข้าใจเราอยู่กรุงเทพด้วยเราอยู่กรุงเทพมาโดยตลอดเราไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมภาคเหนือครับเราอาจจะไปภาคเหนือเฉพาะวันปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้พอกลับมาฟังครับฟังตั้งแต่ชุดแรกเพลงแรกหรือว่าเพลงใหม่ๆครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพ่อเราโคตรเจ๋งเลยเขาแต่งได้ยังไงวะอย่างพอเราเริ่มมาจับกีตาร์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับเอ้าคอร์ดง่ายๆแค่คอร์ดง่ายๆแต่ว่าพ่อเล่นให้มันยากไอ้การที่เราจะไปเล่นให้เหมือนเขาอย่างเงี้ยครับเราก็ทำได้ยากก็เลยโคตรเจ๋งเลยโอ้โหแต่งได้ยังไงแล้วร้องได้ยังไงเรามีความรู้สึกอย่างนั้นครับสุดท้ายแล้วเพลงต่างๆพ่อแต่งกับเครื่องดนตรีพื้นเมืองอย่างนี้อีกเพราะมันยากครับเพราะอย่างเครื่องดนตรีพื้นเมืองมันจะมีโน้ตที่มันไม่สามารถเล่นโน้ตแบบโดเรมีฟาซอลลาทิโดได้คือมันไม่ใช่โน้ตสากลใช่ครับมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาเอามาเล่นกับกีตาร์มันก็ยิ่งยากแล้วอย่างเพลงน้อยใจยาเล่นกับแมนดารินนะไม่ได้เล่นกับซึงยิ่งยากเข้าไปอีกชั้นคือก็เลยรู้สึกว่าสุดยอดการผสมผสานทั้งดนตรี
พื้นเมืองดนตรีสากลคำร้องใดๆอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงวันเนี้ยพี่ไม้มองว่ามันคือการขัดต่อการอนุรักษ์หรือมันคือการส่งเสริมหรือจริงๆแล้วในมุมของพี่ไม้ในมุมของคุณค่าของดนตรีอ่ะมันเป็นยังไงบ้างผมรู้สึกว่ามันเป็นการต่อยอดมากกว่าครับพอมันมีการผสมผสานมันทำให้คนภาคอื่นก็สนใจฟังด้วยมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราสามารถเลือกที่จะสื่อออกไปได้ส่วนแนวทางอื่นๆอย่างเช่นแนวทางที่เป็นเพลงพื้นเมืองจ๋าๆไม่ใช่ว่าพ่อไม่ทำเพราะว่าที่เป็นแนวพื้นเมืองแบบไม่ได้มีอะไรผสมผสานเลยทุกคอนเสิร์ตที่พ่อจัดก็จะเริ่มต้นด้วยส่วนนี้ตลอดครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเริ่มมีการผสมผสานจะมีเป็นทริโอกีตาร์3คนแล้วก็จะมีบางเพลงที่มีซึงก็จะมีครับเราเห็นวิธีการทำงานของราชาโฟล์คซองคำเมืองเวลาไปตามไปพอมันเริ่มโตแล้วอะเราเห็นอะไรบ้างช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยครับที่ก่อนที่พ่อจะเสียครับผมเห็นพ่อทำงานหนักมากเพราะว่าพ่อเขียนทั้งสคริปต์เองเขียนทั้งบทละครเองแล้วก็วางทุกอย่างเองไม่พอพ่อยังแสดงด้วยพอผมเนี่ยช่วงนี้ที่ผมจัดงานรำลึกให้พ่อเนี่ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้แค่เราเป็นคนจัดงานเราก็จะแย่แล้วเราต้องมานั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงเป็นชั่วโมงเราจะมีสมาธิยังไงเราจะเล่นทำยังไงให้มันดีแต่ว่าช่วงปีท้ายๆเนี่ยพ่อทำได้ครับครับนอกเหนือจากเพลงที่เป็นอัลบั้มของท่านแล้วนะก็จะเห็นมีอัลบั้มพิเศษที่ท่านไปร่วมงานกับศิลปินคนอื่นๆอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะมีอีกก็คืออย่างพวกเพลงประกอบหนังที่ไม้ทันตอนพ่อทำงานเรื่องพวกเพลงประกอบภาพยนตร์ต่างๆไหมฮะทันครับช่วงที่พ่อทำเพลงประกอบภาพยนตร์เช่นเรื่องวิถีคนกล้ากระเหว่าที่วางเพลงอย่างนี้ครับช่วงนั้นจะอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพที่ถนนสามเสนที่เป็นร้านอาหารพ่อก็จะนั่งแต่งนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์นั่งแต่งทั้งวันทั้งคืนจนแต่งได้ส่วนไอตอนที่ไปงานกับพ่อก็คือตอนที่พ่อถ่ายมันมีบางเรื่องที่พ่อเป็นคนแสดงด้วยครับแล้วก็จะไปด้วยกันอีกทีก็คือตอนที่เปิดฉายวันแรกครับก็จะไปนั่งดูด้วยกันแล้วอย่างบุญชูพี่ไม้บุญชูผมทันไหมน่าจะไปตอนที่เขาเลี้ยงปิดกล้องกันเพราะว่าบุญชูเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่บุญชู1เลยมั้งที่ครูจรัญท่านไปเหมือนแต่งเพลงให้ด้วยพี่ไม้ก็ได้ยินเพลงจากบุญชูมาบ้างใช่ครับทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าสตูดิโอตอนนั้นคือพื้นที่มันไม่ได้มีเยอะครับสตูดิโอมันก็จะอยู่ห้องที่ผมนั่งทำกันบ้านนะฮะผมก็นั่งทำกันบ้านไปพ่อก็แต่งเพลงอันนี้ไปแล้วก็ร้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะไปเจอกันอีกทีก็ตอนในห้องอัดที่จะอยู่ด้วยตลอดครับความยากที่สุดในการเป็นลูกของจรัญ มโนเพชรมันคืออะไรความกดดันในการเป็นลูกของราชาโฟล์คซองคำเมืองมันมีมุมไหนบ้างครับก็จะมีมุมที่คนคาดหวังซะมากกว่าว่าเราควรจะสืบสารควรจะไปเป็นจรัญ มโนเพชร2อะไรอย่างนั้นแต่ว่าพอมันเป็นลักษณะนั้นแต่พ่อบอกเรามาแต่แรกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องไปตามนะเราก็เลยไม่ซีเรียสมากตอนเด็กๆน่าจะซีเรียสมากเลยครับเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าคุณจะต้องสืบสารนะคุณจะต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าพอโตขึ้นมาผมก็เฉยๆผมคิดว่าผมเลือกจะเล่นดนตรีในตอนที่ผมอยากเล่นร้องเพลงในตอนที่ผมอยากเล่นแล้วก็พยายามหาเลี้ยงชีพให้ได้ดูแลคนอื่นให้ได้ดูแลอาที่ตอนนี้ก็อายุเยอะให้ได้ดีกว่าครับคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าแล้วตัวคุณพ่อไปเริ่มเป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปินอาชีพได้ยังไงเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับคือพ่อครับเป็นคนที่เรียนเร็วแล้วก็ตอนที่พ่อเรียนหนังสือครับพ่อก็หัดเล่นดนตรีแล้วทีเนี้ยด้วยความที่บ้านนะครับพี่น้องเยอะพ่อก็ไปก็เหมือนอยากจะทำงานพิเศษหารายได้พ่อก็เลยเล่นดนตรีช่วงนั้นก็เล่นดนตรีพวกคันทรีพ
วกโฟล์กก็คือเล่นกีตาร์นี่แหละใช่ครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พ่อก็ได้ไปเล่นเป็นงานวันเกิดของคนที่รู้จักของเตี่ยมานิราชวงศ์แล้วทีนี้พ่อก็เล่นเพลงน้อยใจยาแล้วเตี่ยมาได้ยินพอดีครับเตี่ยเขาก็คนนี้เขาเล่นดนตรีพื้นเมืองแต่เขาใช้กีตาร์แล้วก็แขกที่มาร่วมงานก็ไปฟ้อนอยู่หน้าเวทีเขาก็เลยแปลกใจว่าการที่จะเอาเครื่องดนตรีฝรั่งมาเล่นเพลงพื้นเมืองแล้วก็แขกก็ชอบใจอย่างเงี้ยครับมันเป็นไปได้ยากเตี่ยเขาก็เลยมาคุยกับพ่อว่าเราไปออกเทปกันนะเพราะตอนนั้นเตี่ยทำร้านหนังสืออยู่ที่เชียงใหม่ครับชื่อร้านท่าแพบรรณาคารเป็นร้านหนังสือร้านใหญ่พอสมควรแล้วก็ในร้านก็จะมีการทำเทปขายด้วยครับผมเตี่ยในที่นี้ที่พี่ไม้กำลังพูดถึงเนี่ยคือคุณลุงมานิตอัชวงศ์ใช่ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้จัดการครับเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณพ่อของครูจรัญมโนเพชรใช่ครับมาตลอดเลยด้วยเหมือนกันใช่ครับวันนั้นคือวันป้าแหมวันเจอกันเลยเขาเจอกัน 2-3 ครั้งแล้วแหละครับแต่ว่าไอ้ที่การที่เตี่ยจะได้ฟังเนี่ยก็เป็นครั้งนั้นครับครั้งแรกครับแสดงว่าเพลงน้อยใจยาเนี่ยคือเดิมทีเป็นเหมือนเพลงผมใช้คำว่าเป็นเพลงพื้นเมืองของเชียงใหม่อยู่แล้วครับเป็นทำนองเพลงพื้นเมืองครับแล้วก็ตัวเนื้อร้องนะครับจะเป็นการแต่งโดยท้าวสุนทรพจนากิจครับซึ่งจะเป็นบทละครด้วยครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณอามานิตมาเห็นใช่ครับแล้วก็เป็นเพลงแรกที่ทำให้โด่งดังด้วยครับในการที่อยู่มีคนหนึ่งชวนครูจรัญไปออกเทปเนี่ยมันฟังเหมือนง่ายนะพี่ไม้แต่ว่าผมอยากรู้จังเลยว่าแล้วมันกลายมาเป็นจุดกำเนิดของคำว่าโฟล์กซองคำเมืองของครูจรัญได้ยังไงต้องเล่าเท้าไปก่อนคือโฟล์กซองคำเมืองอะครับอัลบั้มแรกไม่ได้เกิดจากพ่อนะครับอัลบั้มแรกคือเป็นวงชื่อต๋องกับเพื่อนซึ่งเป็นเตี่ยเนี่ยแหละครับพาต๋องกับเพื่อนมาอัดเป็นโฟล์กซองคำเมืองชุดที่1ก่อนหน้านั้นมีอยู่แล้วใช่ครับโฟล์กซองคำเมืองชุดที่2ถึงจะเป็นจรัญมโนเพชรครับแสดงว่าดนตรีโฟล์กซองคำเมืองเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วครับแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคนถึงจดจำภาพของครูจรัญในฐานะเป็นตำนานโฟล์กซองคำเมืองผมคิดว่าอาจจะด้วยโฟล์กซองคำเมืองที่เกิดขึ้นในรูปแบบของพ่อเป็นรูปแบบที่คนชอบมีแม่แอดด้วยก็เลยคนก็เลยชอบครับครับแล้วตอนนั้นที่อามานิตชวนครูจรัญไปออกอัลบั้มครับคือพอไปทำเป็นโฟล์กซองคำเมืองอัลบั้มที่2ชุดที่2ครับดังเลยไหมครับดังเลยครับมีเพลงอะไรบ้างครับตอนนั้นเพลงที่ดังที่สุดตอนนั้นก็จะเป็นน้อยใจยาครับซึ่งแสดงว่าตัวครูจรัญเนี่ยท่านก็เริ่มกับคุณอามานิตมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยใช่ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อัลบั้มแรกใช่ครับเราโตมาตอนที่เราเริ่มจำความได้จนกระทั่งค่อยๆเติบโตมาครับพี่ไม้ครูจรัญเนี่ยเราเห็นท่านในพาร์ทการทำงานท่านทำอะไรบ้างครับในส่วนของการทำงานที่พี่ไม้เห็นในแต่ละวันนอกเหนือจากการเป็นคุณพ่อในส่วนของการทำงานนะครับเวลาพ่อไปห้องอัดเวลาพ่อไปอัดอัลบั้มใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพาผมไปด้วยผมก็จะไปนั่งรออยู่หน้าสตูดิโอนั่นแหละครับบางทีก็ไปนั่งเล่นเกมไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ของที่สตูดิโอรอครับตอนที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยครับตอนที่พ่อนั่งทานกาแฟแต่งเพลงเราก็จะไปกวนอยู่ข้างๆหรือบางครั้งถ้าเรากลับมาจากโรงเรียนเราก็จะเห็นพ่อนั่งถือซึ่งนั่งแต่งเพลงอยู่ตรงหัวบันไดพ่อเขาก็จะมีดินสอของเขา 2-3 แท่งแล้วก็จะมีหนังสือพ่อเขาไม่ได้ใช้สมุดที่เป็นสมุดธรรมดาพ่อเขาใช้สมุดเหมือนสมุดกราฟอะครับมันจะเป็นตารางเยอะๆฮะแล้วเขาก็จะเขียนเนื้อเพลงเขียนคอร์ดแต่งอยู่ตรงนั้นครับหลายๆเพลงแทบจะทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวครูจรัญเนี่ยท่านก็จะเป็นคนแต่งขึ้นมาค่อยๆเขียนค่อยๆบรรจงแต่งขึ้นมาในช่วงเวลาที่เวลาที่อยู่ที่บ้านก็ทั้งที่อยู่ที่บ้านหรือบางทีถ้าพ่อเขาขับรถไปเที่ยวที่ไหนแล้วเขาได้ไอเดียเขาก็จะแต่งตรงนั้นเลยครับพี่ไม้จำได้บ้างไหมว่าแบบมันมีเพลงไหนที่พี่ไม้เห็นคุณพ่อแต่งสดๆกับมือณช่วงเวลา
เป็นเพลงชื่อห้มฟ้าบารมีครับเป็นเพลงที่พ่อนั่งถือซึงดีดซึงอยู่ตรงหัวบันไดเนี่ยครับแล้วก็แต่งเพลงพ่อเครียดกับเพลงนี้มากเลยเพราะว่ามันต้องเป็นการแต่งเพลงพื้นบ้านครับที่ต้องไม่เหมือนเพลงพื้นบ้านคือเพลงพื้นบ้านมันเป็นเพลงเก่าไงฮะครับแต่ว่าเพลงพื้นบ้านที่เป็นเพลงใหม่มันยิ่งแต่งยากซึ่งเพลงนี้มันถูกเอาไปใช้ในงานใช่ครับเอาไปใช้ในงานซีเกมปี2538ครับแล้วก็ในงานครบรอบ700ปีเชียงใหม่ปีถัดมาครับคืออันนี้ภาพแบบพี่ไม้จำได้เลยว่าเห็นคุณพ่อนั่งแต่งเพลงอยู่ใช่ครับเพราะว่าเห็นพ่อนั่งแต่งอยู่อย่างนั้นแหละแต่งมันแต่งยากมากครับปีที่คุณอาจารันท่านเสียเนี่ยก็คือปี2544ครับตอนนั้นพี่ไม้น่าจะอายุประมาณสัก15ครับ15ประมาณม3ใช่ขึ้นม4ครับม3กำลังจะขึ้นม4ครับก็ผมไปต่อม4ที่ลำพูนเลยครับอ๋อพี่ไม้เรียนเซนคาเบียนครับที่กรุงเทพถึงม3ไปต่อม4ที่ลำพูนวันที่คุณอาจารันท่านเกิดเหตุการณ์ครับมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับพี่ไม้ผมก็อยู่บ้านหลังที่เขาไปประชุมกันนั่นแหละครับผมก็เล่นคอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่างที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่ลำพูนครับที่ลำพูนครับเขาก็ประชุมงานกันไปแล้วก็แต่เขาอยู่กันจนดึกผมก็ไม่ทราบแต่ว่าสุดท้ายผมก็กลับไปอยู่บ้านของเพื่อนพ่อแล้วก็ไม่ทราบเรื่องจนถึงสายๆครับที่ผมตื่นขึ้นมาถึงมีคนบอกผมแต่ตอนที่พ่อเสียช่วงดึกไม่มีใครบอกก็ไม่มีใครปลุกมาบอกแต่หมายถึงว่าพี่ไม้ก็อยู่ที่ลำพูนนั่นแหละใช่ครับผมก็อยู่ที่ลำพูนนั่นแหละครับแล้ววันนั้นพอทราบเรื่องแล้วตัวพี่ไม้เองมันยังไงอ่ะพี่ไม้หมายถึงแบบก็สลายครับผมคือบอกไม่ถูกคือมันคือมันไม่เหลืออะไรในชีวิตนะครับคือมันเป็นอย่างนั้นมากกว่าคือเพราะว่าเรามีพ่ออยู่คนเดียวเพราะว่าผมกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กก็คือมันก็ไม่เหลืออะไรครับครับก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ดูคุณพ่อซึ่งวันก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ไม้ก็ได้เจอคุณพ่ออยู่ใช่ครับพ่อก็ยังปกติก็อาจจะดูเหนื่อยบ้างเพราะว่าทำงานเหนื่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงว่าแบบไม่อีกวันหนึ่งจะเสียชีวิตไม่ได้คือไม่ได้มีอาการอะไรก่อนหน้าที่จะมาบอกว่าเป็นเหมือนท่านไม่สบายนะหรือป่วยนะหรืออะไรไม่มีเลยครับสิ่งที่เราได้รับคำสอนหรือสิ่งที่เราได้จากคุณพ่อหลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้วอะอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายึดมั่นในการใช้ชีวิตที่เป็นคำสอนหรือเป็นเรื่องราวของคุณพ่อบ้างมันมีคำสอนหนึ่งที่ครอบคลุมหมดแล้วก็คือจะทำอะไรก็ได้ขอแค่เป็นคนดีก็พอก็ผมก็เป็นคนดีครับพี่ไม้เริ่มกลับมามองผลงานหรือพยายามที่จะกลับมาเริ่มทำงานที่เป็นผลงานของคุณพ่อเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากเตี่ยเสียเมื่อปี2564ครับหลังจากคุณมณิษฐ์ อัชวงศ์เสียเพราะว่าก่อนหน้านี้คือตอนที่เตี่ยยังอยู่อะครับเราทำที่บ้านเป็นจารัญมิวเซียมซึ่งจะมีของคุณพ่อมีเครื่องดนตรีมีตัวโน้ตมีโน้ตมีอะไรพวกนี้จนมาถึงวันนี้มองย้อนกลับไปอ่ะพี่ไม้ผมเชื่อว่าจรัญมโนเพชรน่าจะสร้างเรื่องราวอะไรให้กับแฟนเพลงให้คนทั้งประเทศให้กับวัฒนธรรมล้านนาเต็มไปหมดนะครับแต่สำหรับตัวพี่ไม้เองล่ะครับในความทรงจำในสิ่งที่อยู่ในใจจรัญมโนเพชรหรือคุณพ่อเขาให้อะไรกับเราบ้างในระยะเวลา15 ปีที่เราเกิดแล้วเราอยู่กับเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องเพลงผมสนใจแต่ว่าพ่อให้ความรักผมก็รักพ่อมันก็มีแค่นั้นนะพี่เพราะว่าพอตอนเราเป็นเด็กเราไม่สนใจหรอกว่าพ่อจะสืบสานวัฒนธรรมครับหรือว่าจะทำเพลงแล้วมีคนชอบเราไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากพ่อก็คือ
อย่างน้อยเพลงเราฟังตลอดเวลาเราก็ได้รับความรู้ตรงนั้นมาโดยที่เราถึงเราไม่ได้ขอแต่ว่ามันก็มันก็ซึมซับมาตลอดเวลาแล้วก็พ่อก็ให้ความรักให้อะไรตลอดพ่อให้โอกาสที่เราจะเลือกอะไรที่เราต้องการครับแล้วสุดท้ายผ่านมา20 กว่าปีเราก็เลือกที่จะอ่ะมีเวลาแล้วโอเคกลับมาสืบสารงานพ่อละกันในมุมของพี่ไม้จากวันนี้ไปอะครับที่เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยเราอยากจะสืบสารตัวเพลงของโฟล์คซองคำเมืองไปในทิศทางแบบไหนครับสิ่งที่ผมตั้งใจคือพ่อจะบอกตลอดว่าใครอ่ะเอาเพลงพ่อไปเล่นอ่ะเขาจะเล่นเขาไม่ต้องเล่นเหมือนพ่อเขาเล่นให้เขาไปเล่นในแนวทางที่เขาอยากทำเหมือนกับพ่อตอนแรกที่เอาเพลงพื้นบ้านมาพ่อก็เล่นในแนวทางตัวเองในอนาคตถ้ามีคนอื่นเล่นเพลงพ่อก็อยากจะให้เขาเหล่านั้นอ่ะเอาไปเล่นในแนวทางตัวเองในแบบที่ตัวเองชอบไม่ได้จะต้องถูกจำกัดว่าจะต้องเล่นเหมือนพ่อครับแต่พอเป็นอย่างเงี้ยครับแนวทางผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ไม้เล่นแนวทางพ่อเองคนอื่นก็เล่นในแนวทางตัวเองตอนนี้เรื่องของเพลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือพี่ไม้เข้ามาร่วมกับ RMS ปีกแรงหนึ่งเข้ามาดูแลเพื่อให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยใช่ช่วยกันกองความเหมาะสมอะไรอย่างนี้ทำให้ถูกต้องมีคนเข้าใจผิดเยอะเหรอครับในเรื่องลิขสิทธิ์เยอะของครูจรัญเยอะครับเขาเข้าใจว่าเขาเข้าใจว่าการที่จะเอาไปเล่นเอาไปร้องอย่างเงี้ยครับเขาสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปเล่นที่ไหนก็ได้เขาเข้าใจว่าสามารถเอาไปใช้ได้ตามใจครับอย่างอิสระครับแต่ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ครับไม่ใช่นะซึ่งวันนี้ก็คือพี่ไม้ก็ถือว่าได้รับสิทธิ์ในการดูแลลิขสิทธิ์ของครูจรัญครับสิทธิ์เป็นของตอนนี้สิทธิ์เป็นของ IMS ครับครับIMS เป็นคนดูแลให้ครับสุดท้ายแล้วอะครับถ้าคุณเข้าใจว่าเพลงของครูจรัญมโนเพชรเป็นสมบัติของชาติถูกครับถูกไหมถูกต้องแต่เพียงแค่ว่าสมบัติของชาติก็ต้องมีคนดูแลไงให้ทำให้ถูกต้องให้ทำให้ถูกต้องนอกจากเพลงมีอย่างอื่นไหมที่เป็นประเด็นก็มีภาพครับมีบางทีก็มีเอาเสื้อเอาภาพที่เป็นปกซีดีหรือเป็นปกเทปอะไรอย่างเงี้ยครับไปผลิตเป็นเสื้อขายโดยไม่ได้ขออนุญาตครับอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นครับหมายถึงว่าคนที่เขาเอาไปใช้หรืออยากบอกอะไรเขาครับก็มาคุยกันมาขอมาทำให้ถูกต้องดีกว่าครับผมไม่ได้ใจร้ายผมอยากจะคือผมอยากจะให้เพลงของพ่ออยากจะให้พ่อได้ถูกเผยแพร่อยู่แล้วแต่ว่าผมก็อยากจะให้ทำให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ให้มีความเสียหายทั้งกับตัวพ่อเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยครับเพราะฉะนั้นก็อยากทำอะไรก็มาคุยกันมาช่วยกันทำดีกว่าจนมาถึงวันนี้ผมว่าเพลงครูจรัญตั้งแต่ปี2519 2520ถูกไหมครับซึ่งผ่านมาก็จะ50 ปีละจนมาถึงวันนี้ผมเชื่อว่าโฟล์คซองคำเมืองของครูจรัญที่ท่านพยายามอยากจะนำเสนอหรือพยายามอยากจะต่อยอดผมว่าวันนี้มันชัดเจนในแง่ของผลลัพธ์ว่าทุกคนให้การยอมรับกับบทเพลงโฟล์คซองคำเมืองของจรัญมโนเพชรแต่ในมุมของพี่ไม้ล่ะครับตัวจรัญมโนเพชรก็ดีหรือโฟล์คซองคำเมืองสำหรับพี่ไม้มันคืออะไรมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนรุ่นใหม่คิดอะไรใหม่ๆเช่นของพ่อก็คือพ่อคิดอะไรใหม่ๆโดยการนำเพลงพื้นเมืองมาเล่นกับกีตาร์พ่อผมคิดว่าในอนาคตก็พ่อก็คงอยากจะให้คนนำเพลงพื้นเมืองไปต่อยอดพัฒนาต่อไปครับในฐานะลูกชายคนเดียวของจรัญมโนเพชรอยากบอกอะไรกับทุกคนในฐานะที่เป็นลูกของพ่อบ้างครับนั่นแหละครับผมภูมิใจที่เพลงของพ่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ผมดีใจที่ได้ยินว่าเวลา
น้องคนนี้หัดเล่นกีตาร์เขาใช้เพลงพี่สาวครับของพ่อหัดเล่นกีตาร์ผมดีใจที่เวลาไปออกงานแล้วคนก็มาบอกว่าชอบฟังเพลงของพ่อผมดีใจที่ไปนั่งทานอาหารที่เชียงใหม่แล้วที่ร้านนั้นก็เปิดเพลงของพ่อเพราะฉะนั้นคือพ่ออยู่ในทุกลมหายใจของผมคือถ้าไปเชียงใหม่ก็จะได้ยินตลอดถ้าอยู่กรุงเทพก็จะเห็นตลอดเพราะว่าที่บ้านมีพ่ออยู่ทุกที่ครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าพ่อไม่ได้ไปไหนจากผมพ่อก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะทำให้พ่อยังอยู่กับคนอื่นด้วยครับ ขอบคุณครับ